พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการฐานบกกล่าวถึงกรณีที่มีการออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับ 3 โซนร้อนโพดุลมีผลกระทบจนถึงวันที่ 1 กันยายนว่านายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการถึงผู้บังคับบัญชาระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพสั่งล่วงหน้ามาแล้ว 2-3 วันนะคะให้ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ล่าสุดตนได้ลงพื้นที่ไปดูพื้นที่รับน้ำต่างๆซึ่งกองทัพบกได้ประสานงานไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่รับน้ำที่ต้องไปขุดลอกคูคลองให้เป็นที่รับน้ำและทางน้ำเพื่อจะได้ไหลสะดวกมากขึ้นนอกจากนี้ทางกองทัพบกยังร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบซึ่งขณะนี้พายุเริ่มเข้าแล้วส่วนในกรุงเทพนั้นจะเห็นว่ามีฝนเริ่มตกลงมาบ้างนะคะซึ่งกองทัพบกมีความพร้อมทั้งเครื่องมือคนและสถานที่ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาที่มีปัญหาทั้งภัยแล้งและฝนตกหนักทางกองทัพบกก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทันทีค่ะ